สวัสดีค่ะเปิ้ลนะคะแม่บ้านตุรกีค่ะวันนี้มากับขนมปังไส้กรอกค่ะเป็นขนมปังที่ใครๆก็ชื่นชอบนะคะสูตรนี้นะคะแป้งนุ่มมากๆค่ะแป้งน้อยนะคะแล้วเปิ้ลก็ใส่ไส้กรอกชิ้นใหญ่มากๆเลยค่ะความนุ่มก็แบบนี้เลยนะคะแต่ก่อนจะไปชมวิธีทำนะคะอย่าลืมกดติดตามนะคะจะได้ไม่พลาดวิดีโอใหม่ๆค่ะเดี๋ยวเราไปชมวิธีทำกันเลยนะคะนี่ใส่นมลงในอ่างผสมค่ะตามด้วยน้ำมันพืชสามารถใช้เนยได้นะคะน้ำตาลทรายเกลือยีสต์จากนั้นผสมให้ทุกอย่างเข้ากันดีค่ะให้เกลือและน้ำตาลทรายละลายดีแป้งทำขนมปังค่ะจากนั้นนวดให้เข้ากันนะคะจนแป้งนุ่มและยืดหยุ่นดีสามารถใช้เครื่องผสมอาหารในการนวดแป้งโดได้นะคะแป้งแฉะเล็กน้อยแต่ไม่เยอะนะคะนวดให้เข้ากันก่อนนะคะถ้ายังแฉะอยู่ทยอยเติมแป้งได้ทีละนิดนะคะตอนนี้นะคะก็นวดจนโดเขาเนียนแล้วก็ยืดหยุ่นดีเป็นก้อนแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะลวกแป้งให้เป็นก้อนแล้วพักแป้งค่ะระยะเวลาพักแป้งขึ้นอยู่กับอุณหภูมิห้องของแต่ละบ้านด้วยนะคะอากาศเย็นอาจจะใช้เวลามากกว่า1ชั่วโมงนะคะอากาศร้อนอาจจะใช้เวลาน้อยกว่า1ชั่วโมงดูให้แป้งขึ้นเป็นเท่าตัวใช้ได้ค่ะพักแป้งค่ะตอนนี้ก็ผักแป้งครบเวลาแล้วนะคะเราจะเอาออกมาแบ่งเป็น8ชิ้นนะคะเราจะแบ่ง35กรัมนะคะ8ชิ้นเมื่อแบ่งแป้งครบหมดทั้ง8ส่วนแล้วนะคะเราจะคลึงให้เป็นก้อนกลมนะคะวางเรียงเอาไว้ค่ะเมื่อเราคลึงแป้งเป็นก้อนกลมครบทั้ง8ชิ้นแล้วนะคะจากนั้นเราจะคลุมผ้าค่ะพักให้กลูเตนคลายตัวนะคะประมาณ 15-20 นาทีก่อนที่เราจะรีดขึ้นรูปค่ะพักแป้งค่ะตอนนี้ก็พักแป้งครบเวลาแล้วนะคะไส้กรอกที่เราจะใช้นะคะให้นำไปลวกน้ำร้อนนะคะแล้วสับให้แห้งก่อนนำมาใช้นะคะเวลาห่อไส้กรอกจะได้ไม่หลุดออกจากแป้งหยิบมารีดขึ้นรูปทีละชิ้นค่ะเอาด้านสวยไว้ข้างล่างนะคะรีดให้แป้งแคบกว่าไส้กรอกเล็กน้อยนะคะให้ยาวออกไปเมื่อแป้งฟูขึ้นแล้วนะคะจะได้ไม่ปิดไส้กรอกไม่ต้องยาวมากนะคะเพราะว่าถ้ายาวมากแป้งจะขึ้นช้านะคะรีดพอประมาณนะคะยาวสักประมาณ1คืบนะคะให้ม้วนสัก2-3รอบนะคะทำบางๆที่ด้านปลายนะคะเอาไว้เก็บตะเข็บจากนั้นม้วนค่ะม้วนแล้วนะคะกดแป้งให้แนบไส้กรอกไว้ด้านหนึ่งนะคะดึงเล็กน้อยค่ะค่อยๆดึงค่อยๆม้วนนะคะแล้วเราก็เก็บตะเข็บให้เรียบร้อยจากนั้นนะคะนำไปวางเรียงบนถาดอบค่ะเอาด้านตะเข็บนะคะวางแบบนี้นะคะเมื่อแป้งขึ้นฟูเนี่ยเขาจะได้ไม่ปิดไส้กรอกไปหมดนะคะตอนนี้นะคะก็ขึ้นรูปเสร็จหมดแล้วนะคะทั้ง8ชิ้นจากนั้นนะคะเราจะพักให้แป้งขึ้นเป็นเท่าตัวระยะเวลาพักแป้งอยู่ที่ประมาณ1ชั่วโมงทั้งนี้ขึ้นอยู่กับอุณหภูมิห้องของแต่ละบ้านด้วยดูให้แป้งขึ้นเป็นเท่าตัวใช้ได้ค่ะพักแป้งค่ะตอนนี้ก็ผักแป้งครบเวลาแล้วก่อนนำเข้าอบเราจะทาด้านบนด้วยไข่1ฟองนะคะผสมกับนมเล็กน้อยค่ะจากนั้นทาบางๆด้านบนให้ทั่วค่ะเมื่อทาไข่เสร็จแล้วนะคะนำขนมปังเข้าเตาอบได้เลยค่ะอบสุกออกมาแล้วนะคะสีสวยน่าทานมากๆเลยจากนั้นนะคะด้านบนทาทันทีด้วยนมค่ะหรือสามารถทาเนยละลายก็ได้นะคะจากนั้นเราจะวางให้เขาเย็นเป็นอุณหภูมิห้องนะคะก่อนที่จะจัดเก็บค่ะวิธีทำไม่ยากเลยใช่ไหมคะยังไงก็อย่าลืมกดติดตามนะคะจะได้ไม่พลาดวิดีโอใหม่ๆค่ะแล้วพบกันใหม่ในวิดีโอหน้านะคะลากันไปก่อนสวัสดีค่ะ